เจอกันอีกแล้วนะคะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆสร้างกางเกงขา5ส่วนนะคะขาบานนะคะปลายขาจะบานๆ5ส่วนนะคะจากความยาวจะเลยหัวเข่าลงมาประมาณ 2-3 นิ้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันวิธีสร้างและวิธีแยกแพทเทิร์นให้ทรงสวยๆนะคะจะเป็นขอบจะสร้างขอบในตัวเลยนะคะจะวัดเป้ารวมขอบมาเลยค่ะตัวนี้ขาจะปลายบานนะคะเราจะแยกบานกางเกงตัวนี้ไม่ทำเกล็ดนะคะจะไม่ทำเกล็ดจะปิดเกล็ดแยกปลายบานขอบประมาณ2นิ้ววัดเป้ารวมขอบนะคะไซส์นี้เป้า26ครึ่งรวมขอบค่ะ26ครึ่งรวมขอบเอว27นะคะสะโพก36สะโพก36วัดเอวเข่ามาด้วยนะคะอย่าลืมวัดเอวเข่าวัดเอวเข่ามาเริ่มสร้างเลยค่ะกระโปรงกางเกงตัวนี้ก็จะบวก2นิ้วนะคะก็จะบวก2นิ้วหน้าและหลังเลยจะบวกรวมเลยบวกก่อนแล้วค่อยหารนะสะโพก36ก็จะบวกไป2นิ้วนะคะเพราะก็จะเป็นแบบทรงหลวมใส่สบายนิดนึงนะคะจะไม่สร้างเหมือนกางเกงทุกทีที่ก้อยพาสร้างนะพวกกางเกงขาเดฟขากระบอกหรือขาทรงสแลกอะไรอย่างเงี้ยก็จะบวกแต่เฉพาะด้านหลังใช่ไหมคะแต่ว่าทรงนี้ก็จะบวกรวมเลยทีเดียวจะใช้ทั้งหน้าและหลังนะคะจะบวก2นิ้วสะโพกบวก2นิ้วสะโพก36บวก2นะคะ36บวก2 38หาร4นะคะหาร4แล้วจดไว้เลยค่ะจดตัวเลขไว้เลยจะใช้ด้วยกันทั้งหน้าและหลังนะคะเอว27หาร4 6.75เป้าวัดเป้ารวมขอบมานะคะเราจะสร้างขอบในตัวขอบเขาจะสูงนิดนึงนะคะอันนี้วัดเป้ารวมขอบจะเป็นขอบในตัวเราจะทำขอบหลบเข้าไปข้างในนะคะมาเริ่มเลยค่ะหารเอวเรียบร้อยสะโพกเรียบร้อยสะโพกบวก2ไปเลยนะคะบวก2แล้วหาร4ไปเลยแล้วจดตัวเลขไปเลยค่ะจะนำตัวเลขที่เราหารได้มาใช้นะคะในส่วนของสะโพกตัวนี้จะไม่ใช้หน้าท้องนะคะหุ่นตัวนี้ดีกางเกงตัวนี้ค่อนข้างหุ่นดีนะคะลูกค้าไม่ได้วาดหน้าท้องมาให้เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมนะวัดจากริมกระดาษลงมาขีดไว้เบาๆนะคะขีดคร่าวๆไว้เลย2นิ้วค่ะประมาณนี้นะคะประมาณนี้วัดจากกระดาษออกไป5นิ้วนะคะจากริมกระดาษหน้าตัวเรานี่5นิ้วนะคะ5นิ้วขีดคร่าวๆไว้ก่อนนะคะเส้นนี้เรียกเส้นกลางเป้านะคะเส้นนี้เราจะได้เรียกว่าเส้นกลางเป้าจากเส้นเอวนะคะจากเส้นเอววัดลงมาเท่ากับความยาวกางเกงที่เรากำหนดนะคะเรากำหนดเท่าไหร่ก็วัดลงมาเท่านั้นความยาวกางเกงรวมขอบตัวนี้ลูกค้าวัดเอวเข่ามาให้20นะคะ20นิ้วกางเกงขา5ส่วนจะยาวกว่าเส้นเข่าประมาณ3นิ้วก้อยกะเลยนะคะวัดจากเส้นเข่าลงมา3นิ้วค่ะวัดจากเส้นเข่าลงมา3นิ้วเป็นกางเกงขา5ส่วนนะคะขีดความยาวตั้งฉากเลยค่ะความยาวขีดตั้งฉากไปเลยอันนี้เส้นความยาวนะคะอันนี้เอวเข่าขีดไว้เบาๆหาเป้าเลยค่ะเป้าหาร2นะคะเป้า26ครึ่งรวมขอบหาร2ทบเชือกวัดเลยนะคะ26ครึ่งถ้าไม่ได้วัดเป้ารวมขอบถ้าวัดเป้าใต้ขอบมาเพื่อนๆต้องไปสร้างขอบข้างนอกนะคะแต่ตัวนี้ของก้อยวัดเป้ารวมขอบมานะคะ26ครึ่ง26ครึ่งรวมขอบหาร2ค่ะแบ่งครึ่งได้13กับ1กระเบียดนะคะวัดจากขอบเอววัดจากเส้นเอวลงมา13นะคะ13นิ้วกับ1กระเบียดนี่ค่ะ13นิ้วกับ1กระเบียดเราจุดไว้ก่อนเรายังไม่ใช้นะคะเราจุดเอาไว้ยังไม่ต้องใช้วัดขึ้นมา5นิ้วค่ะจากจุดนี้นะคะวัดขึ้นมา5นิ้วนะคะวัดขึ้นมา5นิ้วค่ะขีดไว้จาก5นิ้วจากจุดนี้แบ่งครึ่ง2นิ้วนะคะจากเส้นที่เราวัดขึ้นมา5นิ้วจะได้เส้นสะโพกนะคะขีดเส้นฉากเลยค่ะเส้นนี้จะเรียกว่าเส้นสะโพกนะคะ
ขีดเส้นฉากจากจุดนี้5นิ้วแบ่งครึ่ง2นิ้วครึ่งเราจะได้เส้นเป้าลึกนะคะอันนี้เส้นเป้าจริงแล้วนะคะอันนี้ใช้เส้นนี้นะคะขีดยาวออกมาเลยค่ะขีดยาวออกมาอย่างนี้เลยนะอันนี้ได้แล้วนะคะในส่วนของเส้นเป้าอันนี้วัดคร่าวๆขึ้นมาแต่เส้นหน้าท้องไม่ได้ใช้นะคะวัดจากเส้นสะโพกขึ้นมา4นิ้วเบาๆคร่าวๆทำให้ขีดเอาไว้ให้ติดเป็นนิสัยนะคะเราสร้างบ่อยๆเราจะได้ทำเลยนะคะวัดขึ้นมาแต่ลูกค้าไม่ได้วัดหน้าท้องให้หรอกแต่ก็จะขีดเอาไว้สะโพกนะคะเส้นสะโพกเราหารแล้วเรียบร้อยนะสะโพก36บวก2หาร4นะคะได้เท่าไหร่วัดออกจากจุดนี้เลยค่ะจากเส้นกลางเป้าเส้นนี้คือเส้นกลางเป้านะคะวัดออกจากริมกระดาษแล้วขีดเส้นเรียกเส้นกลางเป้าค่ะวัดจากจุดเส้นกลางเป้าออกไปนะคะเท่ากับสะโพกที่เราบวก2หาร4นะคะ9.5จุดไว้ค่ะแล้วขีดเส้นฉากมาหาเส้นเป้านะคะได้เกิดลักษณะนี้นะคะเราจะได้เส้นลักษณะนี้นะคะภาพเบอร์ไหมคะเพื่อนๆบ่นว่าภาพเบอร์เดี๋ยวก็ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งจะพยายามทำให้ชัดๆนะคะสวัสดีนะคะที่เข้ามาก็ใช้กล้องหลังนะคะก็ไม่ได้เห็นคอมเมนต์เวลาถามอะไรมาก็ไม่ได้ตอบนะเดี๋ยวก็เข้าไปตอบข้างย้อนหลังนะไม่งอนก้อยนะพอเราขีดเส้นสะโพกที่เราวัดออกมาได้แล้วนะคะเราขีดเส้นฉากแล้วเราจะยื่นเป้าหน้าเส้นเป้าหน้ายื่นตัวนี้นะคะก็จะยื่นอยู่ที่1นิ้วครึ่งจริงๆแล้วสะโพกไม่ใหญ่จะยื่นอยู่ที่1นิ้ว1กระเบียดถูกต้องไหมคะเป้าหน้าตรงนี้คือกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงที่ทรงใส่สบายจะไม่ซีเรียสเรื่องเป้าแต่ถ้าเป็นกางเกงขาเดฟขาม้าขากระบอกทรงสแลกอะไรเงี้ยเราจะตรงนี้จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงในการยื่นเป้าตัวนี้ก็จะยื่นเป้า1นิ้วครึ่งนะคะ1นิ้วครึ่งเป้าหน้าก็จะยื่น1นิ้วครึ่งนะคะวัดออกจากเส้นเป้า1นิ้วครึ่งค่ะอย่างนี้เลยค่ะขีดเส้นนะคะทีนี้เราจะมาโค้งเส้นเป้าหน้าเหมือนเดิมค่ะจากจุดนี้ขีดเส้นฉากขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะวัดขึ้นมาประมาณ3กระเบียดนะคะไม่ถึง1นิ้วค่ะคร่าวๆแล้วเราจะโค้งเป้าหน้านะคะเราจะโค้งเป้าหน้าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆขาเหมือนเดิมค่ะตรงจุดนี้วางให้ระนาบนะคะกางเกงทรงนี้ก็จะยื่นออกมาเป้าหน้ายื่น1นิ้วครึ่งนะคะวางให้ได้ระดับโค้งเป้าหน้าเลยค่ะเดี๋ยวจะพาแยกแพทเทิร์นให้ทรงออกสวยๆเลยนะเป้าหน้ายื่นแล้วเรียบร้อยนะคะเหมือนเดิมค่ะจากเส้นเอวจริงวัดลงมานะคะจากเส้นเอวจริงวัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะวัดลงมาครึ่งนิ้ววัดเข้าไปครึ่งนิ้วเช่นกันค่ะขีดเส้นหาเส้นสะโพกนะคะขีดเส้นหาเส้นสะโพกนี่ค่ะได้แล้วนะนี่ค่ะเส้นเอวนะคะ27หาร4ได้เท่าไหร่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดออกจากจุดนี้นะคะทีนี้เราได้เส้นเอวใหม่แล้วนะเราใช้เส้นที่เราขีดเข้ามาครึ่งนิ้วแล้วนะคะเราใช้เส้นใหม่ค่ะวัดจากจุดนี้เท่ากับเอวที่เราหาร4ได้นะคะ27หาร4ได้ 6.75 วัดออกไปเลยค่ะวัดออกไปเลยจ้ะถึงไหนให้ถึงเส้นเอวตรงนี้นะติ๊กไว้เลยนะคะติ๊กไว้เลยแล้วบวกเกล็ด1นิ้วนะคะบวกเกล็ดไป1นิ้วนะคะนี่ค่ะเราได้แล้วนะเส้นนี้โค้งจากเส้นเอวที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยมาหาเส้นสะโพกนะคะมาหาเส้นสะโพกนี่ค่ะวางไม้บรรทัดโค้งให้ได้ระดับนะคะนี่ค่ะตรงนี้เราจะหาเส้นกลางขาก็ยังไม่ได้หาเส้นกลางขาเนาะข้ามขั้นตอนไม่เป็นไรค่ะจากเส้นเป้ายื่นหน้านะคะจากเส้นเป้ายื่นหน้ามาหาเส้นสะโพกที่เราขีดฉากลงมานะคะแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งจากเส้นเป้ายื่นหน้ากับเส้นสะโพกจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะเราแบ่งครึ่งวัดมาเลยค่ะ11นิ้วได้แบ่งครึ่งก็5นิ้วครึ่งเส้นนี้ตีฉากลงไปเลยค่ะลงไปและขึ้นข้างบนเลยเส้นนี้เป็นเส้นที่สำคัญมากนะคะเส้นนี้จะเป็นเส้นสำคัญนะคะขาดไม่ได้เส้นนี้เรียกเส้นกลางหน้านะคะกลางหน้ากลางขาหน้านะคะไม่งงนะ
ทีนี้พอเกล็ดที่เราบวกแล้วเรียบร้อยเราโค้งสะโพกแล้วเรียบร้อยเราจะมาหาเกล็ดนะคะเกล็ดเราบวกไป1 นิ้วถูกต้องไหมคะแล้วก็จะต้องแบ่งข้างละครึ่งนิ้วนะคะตรงนี้เลยไปเลยค่ะเราขีดเส้นตรงนี้ก่อนนี่ค่ะเราจะแบ่งเกล็ดข้างละครึ่งนิ้วนะคะขีดเส้นมาหาเส้นสะโพกเล็กประมาณ4 นิ้วนะคะเส้นนี้จุดนี้นะคะชิ้นหน้าเรียบร้อยพอเราได้เกล็ดอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะเราปิดเกล็ดนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะโค้งเอวนะคะเราจะโค้งเอวนี่ค่ะชิ้นหน้าได้แล้วนะคะต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังก็จะใช้สีแดงนะจะได้ไม่งงเพื่อนบ่นว่าเส้นมองไม่ค่อยเห็นนะยื่นเป้าหลังนะคะยื่นเป้าหลังวัดจากเส้นเป้ายื่นหน้าออกมา2 นิ้วครึ่งเหมือนเดิมนะคะ2 นิ้วครึ่งเหมือนเดิมจากจุดนี้วัดออกมา2 นิ้วครึ่งค่ะขีดเส้นนะคะได้ลักษณะนี้วัดลงมาจากเส้นเป้าครึ่งนิ้วนะคะเหมือนเดิมค่ะได้อย่างนี้วัดจากเส้นกลางเป้าหน้านะคะเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะครึ่งนิ้วค่ะจุดเอาไว้ขีดเส้นนะคะจากจุดนี้ไม่งงนะจากจุดนี้มาจุดนี้ขีดเส้นค่ะนะคะจากเส้นเป้าหน้าที่เราขีดเข้ามาครึ่งนิ้ววัดเข้าไป1 นิ้วครึ่งค่ะวัดเข้าไป1 นิ้วครึ่งจุดไว้ตรงนี้นะคะแล้วจากจุดนี้มาจุดนี้ขีดเส้นเชื่อมหากันนะคะขีดเส้นหากันสีแดงชิ้นหลังขีดขึ้นมาก่อนคร่าวๆด้านบนนะคะขีดขึ้นมาก่อนคร่าวๆด้านบนจากเส้นเอวจริงตั้งแต่แรกคือเส้นนี้ถูกต้องไหมคะวัดขึ้นมา1 นิ้วก่อนนะคะวัดจากจุดนี้ขึ้นมา1 นิ้วติ๊กไว้คร่าวๆนะคะติ๊กไว้คร่าวๆนี่ค่ะจุดไว้ก่อนเผื่อเกินเราก็จะลดลงมาเผื่อขาดเราก็จะเพิ่มขึ้นไปนะคะทีนี้จะมาโค้งเป้าด้านหลังเหมือนเดิมนะคะเป้าด้านหลังเราก็จะโค้งเหมือนกันกับด้านหน้าคือวัดจากมุมนี้ขึ้นมาประมาณ3 กระเบียดนะคะ3 กระเบียดไม่ถึงนิ้วนะอันนี้เบาๆนะคะขีดคร่าวๆไว้ก่อนนี่ค่ะใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะเหมือนเดิมนะคะจุดนี้วางระหว่างเส้นสะโพกนะคะวางระหว่างเส้นสะโพกตรงจุดนี้มาหาจุดนี้ให้ระนาบกันแล้วก็เราค่อยขีดโค้งนะคะเราค่อยขีดโค้งจากเส้นสะโพกนะคะมาวางจุดนี้วางเข้าให้ได้ระดับนะคะเราค่อยเลื่อนไม้บรรทัดหัวนกแก้วขึ้นลงได้พอเขาได้จังหวะเราค่อยโค้งนะคะได้แล้วนะคะเนี่ยเรียบร้อยพอเราโค้งเป้าหลังเสร็จนะคะเราก็จะมาเช็คเป้าหลังและเป้าหน้าว่าได้26 ครึ่งไหมนะคะส่วนนี้คือเป้าหน้าใช้เส้นในนะคะเช็คเลยค่ะ11 นิ้วเช็คเลยค่ะอันนี้ได้27 นิ้ว27 นิ้วเกินไปครึ่งนิ้วนะคะก็จะปรับลงนะคะก็จะปรับลงนะคะก็จะปรับลงตรงนี้เราปรับลงได้นะคะเราจะปรับลงเกินขาดเราเติมนะคะขาดเราเติมเกินเราเพิ่มไปเลยนะคะพอดี26 นิ้วครึ่งนะคะก็ใช้เส้นนี้เลยวัดจากจุดนี้นะคะจากจุดที่เราได้เส้นเป้าใหม่แล้ววัดขึ้นไปมาหาเส้นเอวเท่ากับเส้นเอวที่เราหาร4ได้เท่าไหร่เอว26หาร4ได้ 6.75 นะคะวัดมาถึงตรงเส้นเอวตรงนี้เลยค่ะ 6.75 อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ถึงตรงนี้เราติ๊กไว้เลยค่ะติ๊กไปเลยก็ใช้ดินสอขีดเบาๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องแต่งเส้นขีดไว้เลยค่ะอันนี้คือเอวหลังนะคะถึงเส้นนี้บวกเกล็ดไปอีก1 นิ้วนะคะเราจะบวกเกล็ดไปอีก1 นิ้วในส่วนของชิ้นหลังนะคะบวกเกล็ดเสร็จปุ๊บเราขีดเลยนี่ค่ะเราได้เส้นนี้แล้วนะจากจุดนี้มาหาเส้นเอวที่เราบวกเกล็ดไปแล้วแบ่งครึ่งนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะเราแบ่งครึ่งเลยค่ะแ
8 นิ้วนะคะแบ่งครึ่งก็จะได้อยู่ที่4 นิ้วนี่ค่ะนี่แบ่งครึ่งแล้วตีเส้นฉากลงมาเส้นขนานลงมาเลยนะคะเส้นขนานตรงนี้ลงมาเลยถ้าไม่มั่นใจก็วัดอย่างนี้เลย4 นิ้ว4 นิ้วถึงตรงไหนขีดเลยนี่ค่ะอย่างนี้นะคะตรงเส้นนี้เส้นสะโพกนะคะเพื่อนๆค่ะจากเส้นสะโพกเราจะวัดจากตรงนี้สะโพก36บวก2หาร4ได้9.5 วัดจากจุดเส้นสีแดงนะคะในส่วนของชิ้นหลังวัดจากจุดสีแดงออกไปเท่ากับ 9.5 ที่เราหารแล้วเรียบร้อยนะคะ 9.5 นี่ค่ะจุดไว้แล้วตีเส้นฉากลงไปหาเส้นเป้าเลยนะคะเส้นฉากนะคะนี่ค่ะได้รูปทรงลักษณะนี้จากนั้นเราจะมาโค้งเอวหาเส้นสะโพกหลังนะคะนี่ค่ะโค้งเลยค่ะวางไม้บรรทัดให้ระนาบกันนะคะดูดิอย่างใหญ่เขาวางให้ระนาบก่อนเลื่อนหานะถ้าไม่ตกให้ได้จังหวะเราก็เลื่อนหานะคะไม้บรรทัดโค้งเนี่ยเขาจะเป็นส่วนเว้าส่วนอะไรเราเลื่อนหาได้อันนี้ได้แล้วนะในส่วนของชิ้นหลังเกล็ดหลังเราบวกไป1 นิ้วถูกต้องไหมคะเราจะทำเกล็ดข้างละครึ่งนิ้วจากเส้นนี้แบ่งออกข้างละครึ่งนิ้วนี่ค่ะขีดลงมาหาเส้นสะโพกเล็กประมาณ4 นิ้วนะคะสีแดงเป็นเส้นชิ้นหลังนะคะสีแดงแล้วก็จะแต่งเส้นเอวค่ะใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะแต่งเส้นเอวถ้าเราใช้เส้นนี้เลยมันจะตรงทู่ๆไม่สวยนะบางอย่างนี้เลยค่ะแต่งเอวแล้วเรียบร้อยเราจะมาหาสัดส่วนของด้านล่างนะคะสัดส่วนของด้านล่างในส่วนของขาด้านหน้านะคะวัดจากเส้นกลางอันนี้กลางขาเส้นกลางถูกต้องไหมคะวัดมาหาเส้นเป้ายื่นหน้าเท่าไหร่จากจุดนี้มาจุดนี้5 นิ้วครึ่ง5 นิ้วครึ่งเราจุดไว้เลยค่ะนะคะ5 นิ้วครึ่งเราจุดไว้เลยในส่วนของขาในนะคะในส่วนขาด้านในจะวัดเข้าไป1 นิ้วนะคะจะไม่ใช้เส้นตรงทีเดียวเพราะว่าขาเขาจะบานเวลาเราเดินจะสะดุดนะคะตีเข้าไป1 นิ้วค่ะนี่ค่ะตีเข้าไป1 นิ้วนะในส่วนของด้านข้างตีฉากลงมาก่อนเดี๋ยวค่อยตีเอลงไปนะคะอันนี้เบาๆนะคะในส่วนของด้านล่างขาในส่วนของขานะคะตีลงไปนี่ค่ะในส่วนของเราจะตีบานออกอยู่ประมาณที่1 นิ้วนะคะวัดจากเส้นตรงออกไป1 นิ้วนะคะตรงเส้นประมาณนี้นะคะจะไม่บานเยอะตรงข้างเดี๋ยวเราจะแยกแพทเทิร์นทรงจะได้สวยกว่านะคะอันนี้ได้แล้วนะคะในส่วนของขาด้านหลังก็วัดออกไปจากจุดนี้เท่าไหร่เราก็วัดออกไปเลยค่ะอันนี้เป็นเส้นฉากเนาะเส้นฉากของด้านหลังอยู่ตรงนี้เราก็จะตีบานออกไปวัดจากจุดนี้ไปเท่าไหร่1 นิ้วเราก็วัดออกไป1 นิ้วเช่นกันตีขาด้านข้างของขาหลังบานออกไปเท่ากันนะคะประมาณนี้นะคะในส่วนของขาหลังนะในส่วนของขาหลังคือเส้นสีแดงนะคะคือเส้นสีแดงนี่ค่ะอันนี้ในส่วนของขานะคะในส่วนของขาด้านหน้าอันนี้ก็เป็นขาหลังวัดขึ้นมา1 นิ้วเหมือนกันทีนี้เราจะมาโค้งนี่นะคะเพื่อนๆดูนะใช้ไม้บรรทัดโค้งวางอย่างนี้นะคะนี่ค่ะเขาจะประมาณนี้นะคะประมาณนี้ขาด้านในเราไม่ต้องการให้เขาเป็นเส้นตรงทีเดียวเพราะว่าเวลาเดินจะพันขาเราจะบานแยกบานตรงข้างนะคะปกติแล้วก้อยเคยทำแบบตีบานออกตรงข้างขาเลยเวลาทำกางเกงขาบานนะจะตีข้างขาด้านในออกบานเช่นกันมันก็สวยนะแต่เวลาเราเดินเราใส่จริงๆชีวิตจริงเวลาเราใส่เดินลำบากนะสะดุดล้มก็มีนะคะก็เลยแก้ไขเวลาลูกค้าใส่เราก็สังเกตด้วยค่ะเราก็มาแก้ไขแพทเทิร์นตรงนี้แบบนี้โอเคที่สุดนะคะแบบนี้ดีที่สุดคือเก็บเข้าไปจากเส้นตรงของขาคือ1 นิ้วนะคะขาหน้า1 นิ้วขาในก็ขาหลังก็1 นิ้วนะคะเราจะตีข้างออกอันนี้ในส่วนของขาเราจบแล้วนะที่เราจะมาเช็คนะคะว่าในส่วนของเป้าตรงนี้ขาด้านนอกขาหลังเนี่ยเขาโค้งเยอะเนาะให้วัดดูที่ว่าเขาห่างกันเยอะเท่าไหร่จากจุดนี้มาจุดนี้กี่นิ้วดูซิอันนี้เสมอกันนะคะไม่ต้องแต่งนะคะ
ไม่ต้องแต่งอันนี้เรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะก๊อปก๊อปชิ้นหลังออกไปนะคะก็จะก๊อปชิ้นหน้าสิเดี๋ยวก็จะก๊อปชิ้นหน้าออกไปเพื่อเราจะแยกนะคะเพื่อเราจะแยกแพทเทิร์นตรงนี้นะคะเพื่อเราจะแยกก๊อปชิ้นหน้านะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆแยกนะคะเส้นดินสอจะเป็นชิ้นหน้ากลางหน้าเส้นสะโพกเส้นเป้าขาความยาวเส้นเป้ากางเกงทรงนี้นะคะซิปหลังนะคะติดซิปหลังนะเดี๋ยวจะแยกชิ้นหน้าก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวก็จะแยกแพทเทิร์นชิ้นหน้าก่อนแล้วค่อยไปชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังเรามีแล้วอยู่ข้างล่างเก็บไว้ด้านล่างก่อนนะคะเราแต่งชิ้นหน้าก่อนเพื่อความสวยงามเราจะไม่แยกแพทเทิร์นชิ้นเดียวกับชิ้นหลังนะคะจะทรงผู้หญิงหน่อยอันนี้ก็จะละเอียดนิดนึงอันนี้เส้นเป้าอันนี้เส้นสะโพกเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะคะไอ้เส้นที่ก้อยกลิ้งออกไปอ่ะเขาจะเป็นแนวเลยนะคะเส้นขาตรงเส้นสะโพกตรงนี้จะยังไม่ต้องตัดกระดาษออกไปนะคะเผื่อขาดเผื่อเกินเราจะได้ยื่นออกมาเพราะว่าจะต้องมีการปิดเกล็ดนะคะก็จะต้องมีการปิดเกล็ดนะคะจะต้องปิดเกล็ดชิ้นนี้ด้วยอันนี้เกล็ดด้านหน้านะคะจะปิดเกล็ดตรงนี้นะคะก็จะปิดเกล็ดแล้วจะแยกตรงปลายขาตรงกลางนะคะให้ปิดมาถึงเส้นนี้ค่ะก็จะขีดเกล็ดลงมาถึงเส้นสะโพกนะคะตีเกล็ดตรงนี้ลงมาพอเราปิดเกล็ดลงมาแล้วเส้นสะโพกเราจะหายถูกต้องไหมคะสะโพกเราจะหายแล้วนี่ค่ะนี่จะไม่มีเกล็ดนะคะก็จะไม่ทำเกล็ดจะปิดไปเลยค่ะก็จะปิดไปเลยปิดเกล็ดแล้วก็จะแยกนะคะก็จะแยกตรงนี้นะคะเส้นตรงนี้ขีดเส้นตรงเส้นนี้ก็ขีดเบี้ยวขอโทษทีค่ะขออนุญาตนะคะก้อยลบแป๊บหนึ่งจะได้ไม่หลายเส้นงานแยกแพทเทิร์นก็จะช้านิดหน่อยนะคะจะเรียดูช้านิดนึงแต่ก็ต้องเอาให้สวยนะจะขีดเกล็ดลงมาหาเส้นสะโพกนะคะขีดเกล็ดลงมาหาเส้นสะโพกแล้วจะปิดเกล็ดเลยค่ะนี่ค่ะปิดเกล็ดอย่างนี้นะคะปิดเลยปิดเกล็ดตายไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะปิดไปเลย
มาถึงเส้นสะโพกเลยนะคะปิดเกล็ดตายมาถึงเส้นสะโพกในส่วนของขากางเกงเนี่ยก็จะตัดออกไปตรงนี้ก่อนนะคะตัดออกไปก่อนก็จะแยกตรงนี้นะคะก็จะแยกก่อนนี่ค่ะแยกตรงนี้เลยค่ะแยกขึ้นมาถึงเส้นสะโพกเลยค่ะนี่ค่ะเราจะได้บานอย่างนี้แล้วนะคะเราจะได้บานอย่างนี้ตรงนี้เราก็จะเสริมกระดาษนะคะตรงส่วนของชิ้นล่างเสริมกระดาษเลยค่ะคร่าวๆนะคะพอเราปิดมาถึงเส้นสะโพกนะคะเช็คก่อนว่าสะโพกเราหายไหมวัดจากจุดนี้มาจุดนี้เท่ากับสะโพกที่เราบวก2แล้วหาร4ออกไปนะคะถ้าหายเราเติมออกไปเลยนะคะ 9.5 วัดจากจุดนี้มา 9.5 เท่ากับสะโพกที่เราบวก2หาร4สะโพกหายไปนะคะสะโพกหายไปเราต้องเพิ่มออกมาเอวเราก็ต้องเช็คด้วยนะคะจากที่เราปิดแล้วเช็คก่อนว่าได้ 6.75 ไหมนะคะถ้าเขาเกินไปเราขีดเข้ามานะคะ6.75 ถึงไหนแต่งเส้นเอวใหม่เลยนะคะค่ะพอเราปิดไปสะโพกเราจะหายไปเราต้องเติมเขาออกมานะคะนี่ค่ะขีดเส้นแต่งใหม่เลยนะคะแต่งเส้นให้สวยเลยนะคะขีดไปหาเส้นชายด้านล่างเลยค่ะจะไม่ให้สะโพกเป็นปีกนะคะสะโพกเป็นปีกจะไม่สวยขอบของเส้นของเอวตรงนี้เราจะทำขอบอยู่ที่2นิ้วนะคะขีดจากเส้นขอบจริงลงมา2นิ้วนี่ค่ะอันนี้เป็นขอบนะคะตัดต่อขอบโค้งเลยค่ะพอเราขีดเอวตรงนี้ตรงขอบตรงนี้จะบานหน่อยนึงนะคะเราจะเช็คก่อนว่าได้ 6.75 ไหมให้เก็บเข้ามาด้วยนะคะ 6.75 ถึงไหนขอบล่างนี่ค่ะเก็บเข้ามาครึ่ง1กระเบียดนะคะเก็บเข้ามา1กระเบียดอย่างนี้นะคะเก็บเข้ามา1กระเบียดจากขอบล่างนะคะนี่ค่ะเราขีดโค้งหาเส้นเอวเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะจะได้กระชับเอวนะคะสายเส้นนี้นะคะอันนี้เรียบร้อยชิ้นหน้าตัดออกไปในส่วนของชิ้นหน้าตรงถ้าเราแยกตรงกลางตรงนี้กางเกงเขาจะทรงสวยนะคะเขาจะบานสวยเขาจะไม่ตีบานเป็นปีกออกไปในส่วนของด้านข้างนะคะแต่เราต้องปิดเกล็ดนะคะเราต้องปิดเกล็ดเกงตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ตัดออกไปเลยนะอันนี้เป็นขอบแล้วก็ตัดออกไปนะคะตัดออกไปตัดขอบต่างหากปูป้าเคมีขอบนะคะชิ้นนี้เราจะตัดขอบออกไปนะคะตัดขอบออกไปปูผ้าเคมีขอบตรงด้านหน้าแล้วก็ทำเป็นทบนะคะด้านหน้าเราทำเป็นทบนะคะเพื่อนขาอันนี้ขอบทบนะคะไปวางกิ้งออกไปแล้ววางเป็นทบนะเดี๋ยวก็กิ้งออกไปเลยแล้วกันเพื่อนจะได้ไม่งงเดี๋ยวทำให้ดูเลยค่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลยค่ะอันนี้ในส่วนของขอบนะคะขอบด้านหน้าเราก็จะไปวางผ้าเคมีขอบหนานะคะขอบเขาจะได้กระชับสวยๆอันนี้เสร็จแล้วนะคะอันนี้ขอบอันนี้ทบนี่ค่ะเขาก็จะโค้งกระชับนะคะนี่ค่ะในส่วนของขอบตรงนี้ที่ก้อยกิ้งออกไปนะคะเวลาเราตัดตรงนี้เราก็ไม่ตัดเราก็มาเริ่มตัดตรงนี้แต่ตรงนี้ก็จะไม่ตัดออกไปนะอันนี้ก็ทำให้เพื่อนๆดูคร่าวๆที่ในส่วนของกระเป๋านะคะในส่วนของกระเป๋า
วัดจากเส้นใต้ขอบนี้ลงมาเลยนะคะก็จะเป็นกระเป๋าข้างนิดเดียวเองค่ะวัดลงมา5 นิ้วค่ะขีดไว้เลยรูปทรงกระเป๋าก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนี่ค่ะโค้งตรงนี้นิดหน่อยนะคะจะได้ไม่ล้างตรงข้างนี่ค่ะอันนี้รูปทรงกระเป๋าแล้วก็กิ้งออกไปนะคะอันนี้ได้แล้วนะในส่วนของชิ้นหน้าในส่วนของชิ้นหน้าได้แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะตัดออกไปแล้วนะได้แล้วนะคะชิ้นหน้าได้แล้วนะในส่วนของชายของปลายขานะคะที่เรามันโค้งตีเอออกไปบานอย่างนี้เราจะตีเก็บเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะนี่ค่ะตีโค้งเข้าไปเราจะไม่ใช้เส้นตรงนะคะเพราะว่าปลายบานออกไปแล้วนะคะเราก็ได้เส้นใหม่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเราได้เส้นใหม่อย่างนี้เราก็ตัดออกไปเลยค่ะจะตอบไม่ได้ว่าเวลาเราแยกกี่เซนเดี๋ยวเพื่อนๆมือใหม่จะถามว่าแยกกี่เซนตรงนี้มันตอบไม่ได้นะคะจะแยกเยอะแยกน้อยขึ้นอยู่กับเกล็ดที่เราสร้างขึ้นมาแล้วปิดเกล็ดเข้าไปนะคะเพราะเราปิดเกล็ดตายไปแล้วเราปิดตายไปแล้วเราก็จะแยกตรงนี้เท่าไหร่ก็คือเท่ากันนะคะเท่าไหร่ก็คือเท่ากันมันก็จะเป็นกางเกงขาบานนะคะอันนี้ชิ้นหน้าเสร็จแล้วต่อมาชิ้นหลังค่ะเพราะว่าทำไมเราต้องทำชิ้นหลังชิ้นหน้าคนละครั้งเพราะว่าการแยกเกล็ดมันแยกคนละส่วนกันเกล็ดหน้าจะตรงนี้เราจะแยกเกล็ดหลังตรงนี้นะคะในส่วนของเกล็ดหลังเราจะแยกอีกตรงนี้นะคะจะแยกคนละส่วนกันนี่ค่ะในส่วนของชิ้นหลังจะแยกอีกเกล็ดหนึ่งนะคะแยกคนละส่วนอันนี้ก็จะตัดออกไปเลยนะนี่ค่ะก็จะตัดไปเลยจะได้ไม่งงตรงนี้จะตัดเผื่อเหลือหน่อยนึงนะคะเผื่อเข้าขาดเราจะได้เติมออกไปได้นี่ค่ะปิดเกล็ดเส้นสีแดงนะคะตีลงมาหาเส้นสะโพกเลยค่ะเส้นสีแดงนะคะตีลงไปหาเส้นสะโพกเลยค่ะในส่วนของสีแดงนี่ค่ะจะปิดยาวลงไปเลยนะคะหาเส้นสะโพกเลยปิดเกล็ดนะคะจะไม่มีเกล็ดแล้วนะปิดเกล็ดเลยค่ะหาเส้นสะโพกเลยค่ะพอเราปิดเกล็ดเสร็จนะคะเช็คเลยนะคะว่าสะโพกเรานะหายไหมขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะเดี๋ยวจะแยกตรงนี้ก่อนนี่คือส่วนที่เราจะแยกนะคะเติมตรงนี้หน่อยเดี๋ยวขออนุญาตเสริมก่อนนะคะเสริมกระดาษก่อนวัดเลยนะคะจากเส้นสีแดงนี่นะเท่ากับเส้นสะโพกที่เราบวก2 หาร 4ได้เท่าไหร่แล้ววัดออกไปเข้าหายเราก็เพิ่มออกไปนะคะถ้าเข้าหายเราเพิ่มออกไปเลยค่ะหายไป1กระเบียดยื่นออกมาเลยค่ะเช็คเอวด้วยค่ะเอวหาร4ได้เท่าไหร่เพราะว่าเกล็ดเราปิดเข้าไปแล้วนะเกล็ดเราปิดเข้าไปแล้วนะจะไม่มีเกล็ดแล้วนะ 6.75 ถึงไหนเราวัดออกไปเลยค่ะเอวไม่หายโค้งเอวและสะโพกใหม่นะคะนี่ค่ะโค้งใหม่เลยสะโพกเขาหายเราต้องขีดออกไปนะคะแล้วก็ขีดบานลงไปหาเส้นชายนะคะสะโพกเส้นนี้ไม่เอาแล้วนะเราจะให้เป็นปีกนะคะสะโพกจะให้เป็นปีกเหมือนเดิมนะคะขอบเราจะทำอยู่ที่2 นิ้วเอาชิ้นหน้ามานะคะชิ้นหน้ามาวางทาบเลย2 นิ้วถึงไหนนะคะ2 นิ้วถึงไหนระวางทาบเลยค่ะซิปหลังนะคะซิปจะอยู่ที่เส้นสะโพกนะคะซิปจะอยู่ที่เส้นนี้นะคะซิปหลังวัดขึ้นมาเท่าไหร่ก็คือซิปนะคะเพราะว่าขอบเอวจะสูงนิดหน่อยนะคะขอบจะสูงนิดนึงขีดเลยค่ะสีแดงนะคะชิ้นหลังสีแดงค่ะตรงขอบตรงนี้เราจะตัดต่อด้านหลังเพราะว่าเป็นซิปหลังนะคะเป็นซิปหลังนะคะในส่วนของขอบกางเกงทรงนี้นะคะแนะนำให้ต่อข้างนะคะแนะนำให้ต่อข้างเพราะว่า
จะมีการขยับขยายคาบรวมเรายังสามารถเปิดตรงตะเข็บข้างได้นะคะอันนี้เป็นซิปหลังนะก็แนะนำให้ต่อข้างนะคะในส่วนของขอบตัวนี้เดี๋ยวก็จะก๊อปของขอบชิ้นหลังออกมานะคะชิ้นหลังไม่ต้องทบนะคะเพราะว่าเป็นซิปนะคะเขาเป็นซิปเราไม่ต้องไปทบเขาหรอกวันนี้มีกางเกง3แบบนะคะเดี๋ยวจะพยายามลงวิดีโอให้เพื่อนดูนะคะมีการทำแพทเทิร์นอยู่3แบบเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเอาทีละแบบนะแบบสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ที่จะสร้างให้ลูกค้าอันนี้ก็ขอบออกไปเลยนะคะทีนี้ในส่วนของเอวเนาะในส่วนของเอวขอบเอวเนี่ยเราจะต้องแต่งมานิดหน่อยนะคะทำสัญลักษณ์ไว้นะคะว่ากลางหลังเดี๋ยวลืมนะคะกลางหลังข้างในส่วนของเอวเราจะเก็บเข้ามาหน่อยจะได้กระชับนะคะเราจะไม่ใช้เส้นที่เราขีดขึ้นมาเลยทีเดียวเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะบอกอันนี้กลางหลังที่เราจะตัดต่อเพราะว่าเป็นซิปของเส้นนี้ถูกต้องไหมคะของเส้นนี้เราจะเก็บเข้ามาตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมคะเราจะเก็บเข้ามานี่ค่ะ1 กระเบียดนะคะเอวเขาจะได้ไม่หลุดในส่วนของขอบอย่างนี้นะคะขีดเข้ามาแล้วเราก็โค้งไปหาเส้นสะโพกนะคะนี่ค่ะตกแต่งได้ทุกอย่างตกแต่งได้นะคะพอเรากิ้งตรงนี้เสร็จเราก็มาเก็บตรงของสาบที่เรากิ้งออกไปนะคะอันนี้ไม่งงนะไม่งงนะคะอันนี้ขอบได้แล้วนะคะในขอบของชิ้นหลังแล้วก็ไปวางใส่ผ้าเคมีขอบแข็งนะขอบจะได้กระชับนะคะกลางหลังตัดต่อกลางหลังนะคะเพราะว่าซิปหลังอันนี้ขอบเสร็จแล้วเวลาเราไปตัดนะคะตรงขอบนี้เราก็ไม่เอาถูกต้องไหมเพราะเรากิ้งออกไปแล้วเราก็ตัดกางเกงตัวจริงแล้วก็ตัดเส้นนี้แล้วก็เส้นที่เราขีดเข้ามาตรงชายของขากางเกงขีดขึ้นมาครึ่งนิ้วเหมือนด้านหน้านะคะขีดขึ้นมาเหมือนด้านหน้าขีดโค้งเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นกางเกงขาบานนะคะเราต้องแต่งเขาอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะไม่ยากเนาะขากางเกงตรงนี้ที่เราไม่ตีบานเวลาเราใส่ก็จะได้เดินสะดวกนะคะจะได้ไม่ต้องพันแข้งพันขาของเรานะคะในส่วนของขานี่ค่ะขาด้านในนี่ค่ะเขาก็จะหุบเข้าไปขากางเกงเขาก็จะตีบานออกด้านข้างแล้วก็กลางขานะคะตรงกลางหน้าขาของเราเพราะเราแยกแพทเทิร์นตรงเกล็ดนะตรงเกล็ดเราแยกตรงนั้นเราก็เช็คข้างสักหน่อยหนึ่งนะคะว่าเขาเท่ากันไหมโอเคทุกอย่างพอดีหมดนะคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็จะไปตัดพวกขอบพวกอะไรออกไปไม่งงนะการสร้างแพทเทิร์นเดี๋ยวอันนี้ก็จะไปลอกใส่กระดาษสีน้ำตาลให้ลูกค้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ